มื่อคืนฝนตกที่วัดหลายชั่วโมงตกมาเรื่อยๆไม่รุนแรงบางวันก็ร้อนนะบางวันก็ฝนตกดินฟ้าอากาศก็เปลี่ยนทุกวันก็ธรรมดาอย่างเวลาฝนไม่ตกเนี่ยเราอยากให้ฝนตกความอยากเกิดใจเราก็กลุ้มใจพอฝนตกก็ดีใจได้อย่างที่อยากที่เราไม่อยากให้ตกเราจะไปเดินบิณฑบาตเนี่ยไม่อยากให้ตกฝนมันตกเราก็ไม่ชอบใจได้อย่างอยากก็ชอบใจนะได้สิ่งที่ไม่อยากก็ไม่ชอบใจนี่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันไม่ได้เป็นไปตามที่อยากแต่มันเป็นไปตามเหตุของมันฝนจะตกก็มีเหตุของฝนฝนจะไม่ตกมันก็มีเหตุงั้นถ้าเราเข้าใจธรรมะเนี่ยก็แสดงตัวอยู่ทุกหนทุกแห่งทั้งฝนตกแดดออกอะไรก็มันก็เป็นธรรมะสอนเราได้ทั้งนั้นถ้าเรารู้จักมองถ้าเราสังเกตเรื่อยๆไปเราจะพบว่าเวลาใจเรามีความอยากขึ้นมามันจะทุกข์ถ้าใจเราเข้าใจความเป็นจริงว่าสิ่งทั้งหลายเกิดจากเหตุมีเหตุมันก็เกิดหมดเหตุมันก็ดับไม่อยู่ในอำนาจบังคับของเราความอยากมันเป็นเรื่องไร้เดียงสาอยากขึ้นมาก็ไม่มีอะไรก็แค่ทำให้ใจเราทุกข์เท่านั้นเองงั้นเราจะมาเรียนธรรมะนะเพื่อใจเราจะเข้าถึงความเป็นธรรมดาเราจะเห็นเลยว่าอะไรๆมันก็ธรรมดาธรรมดาก็คือมันเป็นไปตามเหตุไม่ใช่ธรรมดาลอยๆไม่มีเหตุมีผลอะไรอย่างทำไมเราต้องแก่ก็เพราะว่าเราเกิดถ้าไม่เกิดมันก็ไม่แก่มันก็ไม่เจ็บมันก็ไม่ตายนี่มีความเกิดเป็นเรื่องธรรมดาเกิดแล้วต้องตายเรามีคนที่เรารักเราชอบใจเราอยากให้เขาอยู่กับเราตลอดกาลมันก็เป็นไปไม่ได้ไม่มีใครอยู่ตลอดกาลได้ความอยากเกิดขึ้นเราก็มีความทุกข์ไปสังเกตให้ดีเถอะความอยากทั้งหลายเนี่ยมันล้วนแต่อยากของที่ไม่มีไม่เป็นถ้ามีอยู่เป็นอยู่มันก็ไม่อยากหรอกอย่างเรายังไม่มีแฟนเราก็อยากมีแฟนพอมีแล้วเราก็ไม่ได้อยากมีแฟนถ้าอยากก็หมายถึงอยากมีแฟนใหม่ไปอยากอันอื่นแล้วอันเก่าไม่อยากแล้วนั่นตัวที่ทำให้เราทุกข์นะก็คือตัวความอยากนั่นเองท่านถึงสอนว่าตัณหาคือความอยากเป็นตัวสมุทัยคือเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์นี่พระพุทธเจ้าสอนธรรมะนี้มาตั้งนานแล้วนะเกือบ 2,700 ปี 2,600 ก็อีกหลายสิบปีอยู่ความจริงอันนี้ตั้งแต่ท่านประกาศมาเนี่ยไม่มีใครค้านได้เป็นสัจธรรมไม่มีอะไรค้านไม่มีใครมาค้านได้เลยว่าความอยากในตัวตัณหานั้นเป็นสมุทัยให้เกิดความทุกข์ถ้าเราเฝ้ารู้เฝ้าดูลงไปในจิตในใจเราก็จะเห็นความจริงนั้นอยากทีไรก็ทุกทุกทีเลยเพราะว่าสิ่งที่อยากนั้นมันไม่มีมันไม่เป็นอย่างอยากเป็นสสอะไรเนี่ยนะถ้าเป็นแล้วมันก็ไม่ต้องอยากไม่ไปอยากอย่างอื่นแทนอยากอยู่ตลอดอะไรเงี้ยอยากรอบหน้าให้ได้คะแนนเสียงอีกนะมันไปอยากของไม่มีนะเพราะมันทุกข์ตลอดเวลาอย่างเวลาเราเกิดความอยากขึ้นแล้วเราก็ต้องลุ้นว่าจะได้อย่างที่อยากหรือไม่ได้ ตรงที่ลุ้นนั้นก็ทุกข์แล้วล่ะ
นั่นตัวที่ทำให้จิตใจเรามีความทุกข์นะก็คือตัวความอยากนี่แหละนี่ใจจะมีความอยากเราก็ห้ามมันไม่ได้นะความอยากมันก็มีเหตุอีกแหละอยู่ๆอย่าไปบอกใจว่าอย่าอยากอันนี้คืออยากจะไม่อยากก็ใช้ไม่ได้ไม่พ้นหรอกเราก็ต้องดูสาวลงไปอีกความอยากมันมาจากอะไรพระพุทธเจ้าท่านสอนปฏิจจสมุปบาทนะตัณหามันมาจากเวทนาอย่างถ้าเรากระทบอารมณ์นะตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์มันเกิดความสุขขึ้นมาเราก็อยากให้ความสุขนั้นอยู่ตลอดไปนี่มันจำรสชาติของความสุขได้ถ้าความสุขหายไปนะมันก็เสียใจก็อยากให้มีความสุขกลับมาใหม่เนี่ยพอมีความอยากให้มีความสุขขึ้นมาอีกนะอยากจะมีภาษาที่ดีที่ถูกใจนะเราบังคับภาษาไม่ได้นะก็กระทบอารมณ์ที่พอใจบ้างที่ไม่พอใจบ้างเนี่ยไม่ว่าจะเหตุจะผลอะไรนะทุกตัวก็ล้วนแต่อยู่ใต้กฎของคำว่าอนัตตาบังคับไม่ได้เท่านั้นนะเวลากระทบอารมณ์ที่พอใจนะก็เกิดความสุขมีความสุขเราก็อยากให้ความสุขอยู่นานๆความสุขหายไปเราก็อยากให้มันกลับมาตรงความสุขยังไม่มีอยากให้มันมีอยากได้อารมณ์ที่ชอบใจตรงที่เราอยากได้อารมณ์ที่ชอบใจนั่นเรียกว่ากามตัณหาตรงที่เราอยากให้อารมณ์ที่ชอบใจมันอยู่นานๆก็เรียกว่าภวตัณหานี่อารมณ์บางอย่างเราอยู่กับมันนานๆทีแรกก็ชอบอยู่ไปแล้วเบื่ออยากให้มันหมดไปสิ้นไปหรืออารมณ์บางอย่างเกิดขึ้นนะเราไม่ชอบเลยตั้งแต่เริ่มต้นเราก็อยากให้หมดไปสิ้นไปเร็วๆเพราะใจมันโง่ใจมันไม่รู้ว่าสิ่งทั้งหลายมันเกิดจากเหตุเราต้องกระทบอารมณ์ที่ไม่ชอบใจอยู่ไอ้ความไม่ชอบใจความอยากให้หมดไปสิ้นไปมันก็ยังมีอยู่เนี่ยเราค่อยๆเรียนรู้นะค่อยๆสาวดูเหตุดูผลในจิตใจเราดูจากของจริงไม่ใช่คิดเอาอย่างปฏิจจสมุปบาทคนอ่านธรรมะของพระพุทธเจ้านะอ่านปฏิจจสมุปบาทหรืออ่านหนังสือปฏิจจสมุปบาทมีหลายเล่มถ้าอ่านยังไงมันก็ไม่เห็นสภาวะเนี่ยมันก็พ้นทุกข์ไม่ได้หรอกตอนหลวงพ่อยังเป็นนักศึกษาอยู่หลวงพ่อไปบวชที่วัดชลประทานที่จริงอยากบวชกับหลวงพ่อพุทธทาสแต่ท่านอยู่ไกลอยู่ทั้งชุมพรเราคนเมืองนนท์คนกรุงเทพนะมีวัดที่สอนแบบเดียวกันคือวัดชลประทานหลวงพ่อปัญญาท่านเป็นครูบาอาจารย์นับถือท่านมาแต่เด็กบวชเข้าไปอยู่กับท่านไปบวชที่ท่านบวชให้พอบวชให้นะท่านให้หนังสือของท่านพุทธทาสมาเล่มหนึ่งเล่มใหญ่ๆบอกว่าคุณไปอ่านเอานี่ท่านให้หลวงพ่อศึกษาเอาเองนะให้ไปอ่านเอาเองเราก็มานั่งอ่านแล้วถึงเวลาเราภาวนาว่างๆขึ้นมาก็มานั่งอ่านอุปชาให้อ่านก็อ่านมาเรื่อยๆนะอ่านทั้งเล่มนะไปสะดุดใจกับธรรมะอันหนึ่งที่ท่านพุทธทาสท่านเขียนไว้นะบอกผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาทความจริงเป็นคำพูดของพระพุทธเจ้า
หลวงพ่อพุทธทาสท่านเอามาเขียนไว้เกิดมาไม่เคยได้ยินคำว่าปฏิจจสมุปบาทรู้สึกตื่นเต้นมากเลยแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรเที่ยวถามพระที่เขาบวชก่อนปฏิจจสมุปบาทคืออะไรครับท่านก็คงไม่รู้เหมือนกันท่านเป็นเรื่องเหตุกับผลบอกเงี้ยแล้วก็เดินหนีไปเลยถามต่อไม่ได้แล้วจะถามหลวงพ่อปัญญาท่านก็ไม่เคยอยู่วัดเลยรับนิมนต์คนศรัทธาเลื่อมใสท่านมากแล้วท่านใจดีใครนิมนต์ท่านไปหมดอะแต่หลวงพ่อนะก็ฝังใจกับคำว่าปฏิจจสมุปบาทคิดว่าเราเป็นธรรมะที่เราจะต้องเรียนรู้ให้ได้สื่อออกมาแล้วเนี่ยเที่ยวไปเดินตามร้านหนังสือนะอยากหาหนังสือที่เกี่ยวกับปฏิจจสมุปบาทตรงๆหาอยู่นานนะไปได้เล่มเล็กๆของท่านพุทธทาสอีกแหละเรื่องปฏิจจสมุปบาทมานั่งอ่านในนั้นเต็มไปด้วยศัพท์อะไรชื่อว่าอวิชชาความไม่รู้อริยสัจสี่เรียกว่าอวิชชาไม่รู้เหตุรู้ผลไม่รู้เหตุและผลเรียกอริยเรียกอวิชชาตัวนี้แล้วบอกอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารสังขารมี3อย่างนะปุญญาภิสังขารความปรุงแต่งที่เป็นบุญอปุญญาภิสังขารความปรุงแต่งที่เป็นบาปอเนนชาภิสังขารความปรุงแต่งแบบอเนนชานั้นก็อธิบายเรื่องอรูปฌานอะไรอ่านแล้วก็ยังไม่รู้อีกอะไม่รู้ว่าจะเอาไปปฏิบัติยังไงรู้ว่าอวิชชาคือความไม่รู้อริยสัจทำยังไงจะรู้อริยสัจเราก็ไม่รู้อีกพูดเรื่องสังขาร3แต่สังขาร3จริงๆเป็นยังไงเราก็ไม่รู้จักแต่ตัวหนังสือสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณก็ไปกันใหญ่แล้ววิญญาณไม่รู้เป็นยังไงก็รู้แต่ว่าเป็นความรับรู้อารมณ์วิญญาณอย่างลงไปตัวนี้เป็นปฏิสนธิวิญญาณวิญญาณอย่างลงไปเป็นเหตุให้เกิดนามรูปนามรูปเป็นยังไงก็ไม่รู้จักอีกนามรูปมีนามรูปขึ้นมาก็มีอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจมีอายตนะก็มีผัสสะมีภาษาก็มีเวทนาเนี่ยแต่ละอันแล้วก็จะมีการแจกแจงผัสสะก็มี6อันการกระทบอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมีภาษาแล้วเกิดเวทนามี3อย่างเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดไม่สุขไม่ทุกข์ไล่ไปเรื่อยๆนะจนถึงภพภพก็มีกามภพรูปภพอรูปภพนะมีชาติท่านบอกชาติคือความได้มาซึ่งตาหูจมูกลิ้นกายใจชาติทำให้เกิดทุกข์มีตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็ทุกข์อ่านแล้วอ่านอีกนะก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นปฏิบัติยังไงงั้นลำพังตำราเรื่องปฏิจจสมุปบาทมันมีอยู่ละไม่เคยหายไปยังไม่หายไปแต่เราอ่านแล้วเราไม่รู้จะลงมือปฏิบัติเพื่อทำลายอวิชชาได้ยังไงเพื่อจะทำลายตัณหาได้ยังไงสมุทัยให้ละตัวตัณหานี่ต้องละตัณหานั้นมาจากรากเหง้าของมันก็คืออวิชชางั้นจะต้องทำลายที่อวิชชาในหนังสือก็บอกว่าต้องมีวิชาถ้าเกิดวิชาเมื่อไหร่ก็ทำลายอวิชชาเมื่อนั้นทำยังไงจะมีวิชาก็ไม่รู้อีกนะตัวนี้ถึงจุดตันเลยนะหลังจากนั้นหลวงพ่อก็ภาคเพียรพยายามอ่านพระไตรปิฎกอ่านตำรับตำราอะไรนะมันไม่ตอบโจทย์ว่าเราจะภาวนายังไงนะเพื่อจะละตัณหาได้เพื่อจะละอวิชชาได้จนกระทั่งมาเจอหลวงปู่ดูลท่านสอนเข้ามาที่จิตนะพอภาวนานะมีจิตเป็นคนรู้คนดูเนี่ยเราก็เริ่มเห็นสภาวะนะ
เราเห็นเลยความทุกข์มันเกิดขึ้นมาอย่างไงความทุกข์มันอยู่ที่กายความทุกข์อยู่ที่ใจอยู่ๆความทุกข์ไม่เกิดหรอกความทุกข์ในกายมันเกิดเพราะมันมีกายพอมีร่างกายมันก็ต้องแก่มันต้องเจ็บมันต้องตายมันต้องหิวนะต้องกระหายน้ำต้องปวดปวดฉี่นะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ความทุกข์ในกายดูแล้วไม่มีทางแก้เพราะมันมีกายมาแล้วความทุกข์ตัวนี้เป็นวิบากนะต้องทนรับเอาแก้ไม่ได้ได้แต่บรรเทานะเช่นหิวก็ฉันอาหารนี่ในนี้เต็มไปด้วยพระนะก็เลยใช้คำว่าฉันอาหารร้อนนะไม่มีห้องแอร์อยู่ก็อยู่ใต้ต้นไม้เย็นหน่อยหรือไปอาบน้ำอะไรเงี้ยนะบำบัดไปเรื่อยๆเหน็ดเหนื่อยง่วงนะก็นอนแล้วก็บำบัดทุกข์ไปงั้นทุกข์ทางกายเนี่ยมันทำได้แค่บำบัดไปเป็นคราวๆอย่างมีความหนาวความร้อนนะเราก็มีเครื่องนุ่งห่มนะเป็นพระท่านจะสอนเรื่องปัจเจเวคขณะนะยังจะใช้ห่มจีวรเนี่ยก็เตือนตัวเองเราไม่ได้ห่มเพื่อความสวยความงามแต่ห่มเพื่อจะกันอุจจาระนะกันเหลือบยุงลิ้นไรกัดกันร้อนกันหนาวนะให้รู้เหตุรู้ผลในการบริโภคฉันอาหารท่านก็สอนปฏิจจเวคขณะนะฉันเพื่อระงับเวทนาคือความอดอยากหิวโหยนะไม่ได้ฉันเพื่อความอร่อยเพื่อความเพลิดเพลินมัวเมานะในท่านก็สอนงั้นทางกายเนี่ยเราแก้ทุกข์ทางกายให้เด็ดขาดไม่ได้มีกายแล้วก็ต้องมีทุกข์แต่เราบรรเทาได้มีเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ไปหาหมอมียารักษานะรักษาได้ก็รักษาไปรักษาไม่ได้ก็ตายไปนั่นเป็นธรรมชาติของร่างกายแต่ความทุกข์ทางจิตใจไม่เหมือนกันนะเราค่อยภาวนาไปเราก็จะเห็นนะความทุกข์ทางจิตใจเนี่ยเกิดขึ้นเป็นคราวๆทีแรกเรายังไม่เห็นหรอกว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงค่อยรู้ค่อยดูไปค่อยสังเกตไปในที่สุดเราก็จะเห็นนะทุกคราวที่เกิดความอยากใจจะเกิดความดิ้นรนเมื่อใจเกิดความดิ้นรนเนี่ยใจจะหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาจะหยิบขึ้นมาทีละอันนะไม่ได้หยิบทีละ6 อันหรอกนะอย่างมันดิ้นรนอยากดูรูปเนี่ยความสำคัญมาอยู่ที่ตาแล้วมันดิ้นรนอยากฟังเสียงนะความสำคัญมาอยู่ที่หูแล้วจิตมันจะไปใส่ใจที่ตาที่หูนะเวลากระทบอารมณ์อย่างยุงมากัดมันคันขึ้นมาเนี่ยมันจะสนใจที่กายเราเลือกไม่ได้ว่าจิตจะสนใจที่ตาหูจมูกลิ้นหรือกายหรือใจนะจิตมันจะไปหยิบฉวยขึ้นมาเองตะครุบรูปตะครุบเสียงนะมันตะครุบมาจากตะครุบตาหูจมูกลิ้นกายใจนะแล้วก็มันก็จะไปสัมผัสรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ภายนอกในตรงที่มันตะครุบมาขึ้นมาเนี่ยนะเราจะเห็นทันทีเลยว่าภาระทางใจเนี่ยเกิดขึ้นภาระทางใจนี่แหละคือตัวทุกข์นะเป็นตัวทุกข์ใจมันเกิดภาระทันทีเลยนะที่เราไปยึดถือตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาอันนี้พูดยังไงมันก็ไม่รู้เรื่องหรอกมันต้องภาวนาเองต้องเห็นด้วยตัวเองนะแค่เราเห็นว่าจิตไปหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจนะก็พูดได้ตามตำราแต่เราไม่เห็นของจริงว่ามันหยิบฉวยยังไงนะมันไม่มีทางพ้นทุกข์หรอกอ่านหนังสือให้ตายแต่ไม่ได้ภาวนานะก็ไม่ได้เรื่องอะไรแต่ก็ดีกว่าไม่อ่านเลยนะนอกรีดนอกรอยไปยิ่งเตลิดเปิดเปิงไปใหญ่เช่นคิดว่าไปไหว้เจ้าแล้วก็จะพ้นทุกข์อะไรเงี้ยนะมันก็นอกรีดนอกรอยไปคิดว่าจะไปอ้อนวอนเทวดาอ้อนวอนพระเจ้าให้ช่วยไม่ได้อย่างคนจะติดโควิดใช่ไหมไปสวดมนต์อ้อนวอนพระเจ้าให้พระเจ้าช่วยไม่ได้นะก็ต้องช่วยตัวเองมีสติใช่ไหมมีธรรมะรักษาอย่างเราไม่มีอบายมุขเราไม่มีอบายมุขนะโอกาสจะติดเชื้อเนี่ยน้อยเต็มทีแล้วนะอย่างคนที่ติดลองไปดูข่าว
เก่าๆนะที่เขาติดกันมาแล้วไปติดจากสนามมวยอย่างเงี้ยนะไปติดจากร้านเหล้าตามผับตามบาร์นะไปสนามมวยไปทำอะไรไปดูกีฬาชกมวยจริงไหมนะไม่จริงหรอกนะคนไปดูมวยนะบางทีก็ไปเล่นพนันนะไปเล่นพนันไปดูม้าก็เล่นพนันอะไรเป็นเรื่องอบายมุขนะนี่ถ้าเราดูมวยแล้วเราไม่ได้เล่นพนันกับใครเราอยู่กับบ้านดูที่บ้านไม่ติดหรอกโควิดนะงั้นใจเนี่ยนะที่มันดิ้นรนตามกิเลสนะมันมีภาระนะมันมีความทุกข์เกิดขึ้นอย่างเราอยากจีบผู้หญิงสักคนนะใจก็ดิ้นรนใจมีภาระเกิดขึ้นนะเนี่ยถ้าเราเฝ้ารู้เฝ้าสังเกตไปเรื่อยๆเราจะรู้เลยเวลาใจมีความอยากเกิดขึ้นใจมีความดิ้นรนตามมาเมื่อใจมีความดิ้นรนตรงความดิ้นรนนั้นนะภาษาบาลีเรียกว่าภพนะดิ้นรนเรียกว่าภพเมื่อมีความดิ้นรนเกิดขึ้นจะมีชาติก็คือการหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมามันหยิบจริงๆนะอย่างเราภาวนาไปเรื่อยๆนะค่อยรู้ค่อยเห็นค่อยละไปเป็นลำดับนะตอนท้ายเราจะเห็นนะจิตเนี้ยหยิบฉวยจิตหยิบฉวยใจอยู่นะอย่างใจของพวกเราเนี่ยมันถูกหยิบฉวยขึ้นมาเอาไว้คิดนึกปรุงแต่งนะคิดดีคิดร้ายคิดสุขคิดทุกข์ใจเป็นคนหยิบฉวยขึ้นมาจะวางทำยังไงจะวางได้สั่งให้มันวางใจนะมันก็วางไม่ได้นะสั่งให้วางก็วางไม่ได้นะตอนภาวนาใหม่ๆบางครั้งเราเห็นนะบางครั้งจิตก็วางลงไปวางใจวางจิตลงไปจิตกับใจตัวเดียวกันนะบางครั้งจิตเขาปล่อยวางจิตบางครั้งก็หยิบฉวยขึ้นมาอีกนะแต่คนที่ไม่ได้ภาวนานะถามว่ามีการวางจิตแล้วก็หยิบฉวยจิตไหมมีทุกคนนะเวลาเราจะใช้จิตทำงานนะสัมผัสธรรมารมณ์เราจะหยิบฉวยจิตเวลาเราใช้ตาทำงานนะเราหยิบฉวยตาเราไม่ได้หยิบฉวยจิตนะเพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติธรรมดาเนี่ยหมาแมวปุถุชนทั้งหลายไม่ได้ว่าปุถุชนเป็นหมาแมวนะหมายถึงกระทั่งหมากระทั่งแมวสัตว์เดรัจฉานนะหรือเป็นมนุษย์อะไรเนี่ยจิตมันก็หยิบฉวยจิตบ้างปล่อยวางจิตบ้างนะแต่มันไม่ได้ปล่อยวางด้วยปัญญานะมันปล่อยวางเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้งานเหมือนเราจะทำนาทำไร่นะทำปลูกป่าอะไรของเราเนี้ยเวลานี้จะต้องใช้จอบเราก็ขุดดินเราก็ใช้จอบขุดดินนะตอนนี้จะทำให้เป็นรูเล็กๆหน่อยเราก็ใช้พลั่วเอาจอบไปสับงกว้างไปอะไรเงี้ยตอนนี้จะถางหญ้าเราก็ใช้มีดใช้พล้าถางหญ้าเนี่ยเราจะหยิบเครื่องมือทีละอันจิตใจนี้ก็เหมือนกันมันจะหยิบตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาทีละอันนะตอนที่มันจะใช้อะไรมันก็จะหยิบอันนั้นขึ้นมานะตอนหลวงพ่อเป็นโยมนะหลวงพ่อเห็นนะว่าจิตมันหยิบฉวยจิตอยู่ที่เห็นจิตหยิบฉวยจิตเพราะว่าหนึ่งสติมันเร็วมันไปเห็นจิตวางจิตวางจิตลงไปพอเห็นจิตวางจิตสักพักหนึ่งค่อยหยิบขึ้นมาอีกนะเราก็รู้แต่ว่ามันหยิบขึ้นมาแต่ทำยังไงมันจะวางไม่รู้ภาวนาใหญ่เลยอุตรุดเลยนะพยายามดูว่าทำยังไงจิตจะปล่อยวางจิตได้รู้อย่างหนึ่งนะถ้าจิตปล่อยวางจิตได้อย่างถาวรแล้วก็ความทุกข์ในจิตจะไม่มีอีกต่อไปแล้วตอนนั้นลืมไปปฏิจจสมุปบาทอะไรลืมหมดเลยที่จริงก็คือถ้าไม่มีชาติมันก็ไม่มีทุกข์ชาติคือความหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ก็เห็นเนี่ยเดี๋ยวจิตก็หยิบเดี๋ยวจิตก็วางจิตนะซ้ำแล้วซ้ำอีกนะทีแรกปล่อยปุ๊บหยิบปั๊บปล่อยปุ๊บหยิบปั๊บต่อมามันปล่อยได้ยาวขึ้นปล่อยได้นานขึ้นนี่หลวงพ่อยังหาครูบาอาจารย์มาตอบคำถามเราไม่ได้ว่าทำยังไงจะวางตลอดได้นะไม่รู้ว่าทำไงจะปล่อยวางจิตได้พอดีได้ยินข่าวว่าหลวงปู่สุวัตโจนะท่านกลับมาจากอเมริกาท่านมาพักอยู่ที่สวนทิพย์นะในซอยวัดกู้ที่ปักเกร็ดนะพอดีใกล้บ้านตอนนั้นหลวงพ่ออยู่เมืองนนท์นะ
ตอนที่กล่าวว่าจะไปหาท่านจะไปกราบท่านจะเอาจิตปล่อยวางจิตเนี่ยไปถามท่านจิตเราปล่อยหยุดช่วงนี้ปล่อยยาวเลยนะแล้วปรากฏว่าตอนขึ้นรถนะตอนนั้นไปกับคุณแม่ชีนะยังไม่ได้บวชนะไม่ใช่พระพาชีขับรถไปด้วยกันนะเป็นโยมทั้งคู่แหละเขาขับรถออกจากบ้านไปพอรถออกจากที่อยู่เท่านั้นนะจิตหยิบฉวยจิตขึ้นมาใหม่แล้วตกใจนะว่าเฮ้ยเราจะเอาจิตปล่อยวางจิตไปถามหลวงปู่ดันไปหยิบขึ้นมาอีกแล้วนะก็พยายามจะแก้นะทำยังไงจะหายทำยังไงจะวางดิ้นรนอุตลุดเลยก็วางไม่ได้มันไม่ยอมวางจนกระทั่งรถมาถึงปากซอยวัดกู้แล้วเข้าทางปากเกร็ดตอนนั้นก็ถอนใจเลยนะทำไม่ได้ปล่อยไม่ได้จิตนี้มันเป็นอนัตตานะเราสั่งให้ปล่อยมันก็ปล่อยไม่ได้พอจิตมันนึกถึงว่าจิตเป็นอนัตตามันวางปั๊บลงไปอีกดีใจนะรีบเข้าไปหาหลวงปู่เลยไปถึงในห้องที่เข้าไปมันก็ไม่โตเท่าไหร่แล้วหลวงปู่ยังพักอยู่ห้องข้างในแล้วอยู่ห้องข้างนอกคนก็มาเยอะเลยแล้วก็นั่งรีบไปแต่มืดนะไปรออยู่ได้นั่งข้างหน้าหน่อยจนถึงเวลาพระท่านก็เข็นหลวงปู่ออกมาที่ต้องเข็นเพราะหลวงปู่ท่านลดคว่ำแล้วเป็นอัมพาตท่านเดินไม่ได้ช่วยตัวเองไม่ค่อยจะได้กระทั่งกลืนน้ำลายอย่างต้องพระต้องคอยดูดน้ำลายให้ท่านดำรงขันแบบลำบากมากๆเลยพอเขาเข็นท่านออกมาพระเข็นมาอยู่ตรงหน้ากราบเสร็จนะท่านก็ยิ้มไปยิ้มมานะคล้ายๆท่านพิจารณาธรรมะนะมีโยมเยอะแยะหลายคนยิ้มไปยิ้มมาแล้วท่านก็มองหลวงพ่อแล้วท่านก็พูดบอกว่าบางครั้งนะจิตมันก็ปล่อยวางจิตพอจิตปล่อยวางจิตแล้วจิตก็ไปหยิบฉวยจิตขึ้นมาทำยังไงนะมันก็วางไม่ได้จนกระทั่งจิตมันเห็นจิตเป็นไตรลักษณ์นะมันถึงจะวางจิตนะท่านพูดลอยๆขึ้นมานะแต่ยังไม่ได้ส่งกันบ้านเลยนะสงสัยว่าคิดแรงไปนะท่านบอกเราก็กราบท่านในใจตอนนั้นยังกราบไม่ได้คนยังไม่ถึงเวลากราบคนก็ชวนท่านคุยเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปอเมริกาเป็นยังไงอะไรต่างๆถามท่านก็ตอบไปบ้างอะไรบ้างนะทีพระก็ตอบแทนว่าท่านเหนื่อยท่านพูดไม่ค่อยไหวแต่หลวงพ่อเนี่ยได้คำตอบแล้วเข้าไปกราบประโยคแรกที่ท่านบอกเลยก็คือบางครั้งจิตมันก็ปล่อยวางจิตบางครั้งจิตมันก็หยิบฉวยจิตนะเราสั่งมันไม่ได้หรอกพอเราเห็นว่ามันเป็นไตรลักษณ์เป็นอนัตตาจิตมันก็วางอันนี้มันก็คือสิ่งที่หลวงพ่อเห็นที่ขับรถมาถึงปากซอยถึงรู้ว่าเราบังคับจิตไม่ได้ว่าจิตเป็นอนัตตานะพอตรงนี้ปุ๊บวางปั๊บเลยมันรู้แล้วว่าเราต้องดูจิตให้เห็นไตรลักษณ์ไปเรื่อยๆนะมันก็คือการทำวิปัสสนากรรมฐานนั่นเองแต่ว่าใช้จิตเป็นอารมณ์ใช้ตัวจิตผู้รู้เป็นอารมณ์หลังจากนั้นก็ภาวนามาเป็นลำดับนะใจมันก็คลายออกจากความทุกข์มาเรื่อยๆก็รู้นะว่าความอยากเกิดเมื่อไหร่ใจก็ดิ้นรนใจดิ้นรนใจก็มีภาระใจที่มีภาระนะก็คือใจที่มีความทุกข์นั่นแหละนั้นจิตยังปล่อยวางจิตไม่ได้จิตก็มีความทุกข์ตรงนี้มาเฉลียวใจนึกถึงคำสอนของหลวงปู่ดูลท่านบอกว่าจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรคนะผลที่จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธภาวนาแล้วถึงเข้าใจว่าจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งนะก็คือจิตเห็นจิตเป็นไตรลักษณ์นั่นเองนะนั่นเป็นมรรคแต่นี้หลวงปู่ดูลท่านพูดแบบอ้อมๆนะไม่พูดเต็มที่ถ้าพูดเต็มที่จะต้องบอกว่าจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นอรหัตตมรรคนะเพราะตัวสุดท้ายของขันธ์ที่จะปล่อยวางได้คือตัวจิตผู้รู้นี่เองนะ
งั้นที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนมานะแล้วก็ภาวนาแล้วเราไปเทียบเคียงเข้ากับปริยัติเนี่ยตรงกันอัศจรรย์มากเลยนะหลวงพ่อนับถือพระปริยัตินะไม่ใช่ไม่นับถือท่านรักษาคัมภีร์นะรักษาตำรับตำราจนตกทอดมาตั้ง 2,000 กว่าปีมาถึงรุ่นเราไม่ใช่งานที่สบายงานที่ยากลำบากมากเลยท่านรักษาตำรามาไว้เอามาเป็นเครื่องตรวจสอบการปฏิบัติถ้าเราภาวนาแล้วผลการปฏิบัติเนี่ยมันขัดมันแย้งกับพระไตรปิฎกนะไปทบทวนใหม่เลยที่ภาวนาผิดแน่นอนอย่างภาวนาเราเห็นนิพพานเป็นโลกหนึ่งนะผิดแน่นอนนะแล้วภาวนาเราเห็นว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเป็นดวงสีต่างๆนะเป็นดวงแก้วสีต่างๆอันนี้ไม่อยู่ในพระไตรปิฎกไม่มีหรอกนะงั้นไม่ถูกหรอกนะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเป็นเรื่องของรูปธรรมนามธรรมทั้งนั้นไม่มีเรื่องนิมิตนิมิตเลยนะพวกนั้นเป็นเรื่องนิมิตนะนั้นปริยัติมีประโยชน์นะเอาไว้ตรวจสอบการปฏิบัติงั้นนักปฏิบัติจริงๆไม่ดูถูกปริยัตินะอย่างท่านอาจารย์มั่นท่านยังอ่านตำราเลยท่านภาวนาเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ใหญ่ของวงกรรมฐานสายวัดป่าหลวงพ่อก็เรียนจากรุ่นลูกศิษย์ท่านก็อ่านท่านไม่ได้ดูถูกตำรับตำราอะไรเนี่ยนะท่านไม่ให้วางต่ำนะอย่างครูบาอาจารย์ของหลวงพ่ออีกองค์หนึ่งคือหลวงพ่อเกษมเขมโกไม่ได้สายวัดป่าครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อเรียนมาด้วยหลายสายเลยหลวงพ่อเกษมท่านก็เคารพตำรับตำราไม่ได้สอนว่านักปฏิบัติให้ดูถูกตำราคือเอาหนังสือไม่ต้องตำราธรรมะนะตัวหนังสือตกอยู่ที่พื้นนะท่านยังเก็บเลยท่านยังเก็บเลยตัวหนังสือท่านถือว่าเป็นเครื่องมือสื่อเป็นเครื่องถ่ายทอดธรรมะเป็นของสำคัญเป็นของสูงเก็บนะเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ฝ่ายปฏิบัติจริงๆไม่รังเกียจฝ่ายปริยัติหรอกงั้นพวกเราหลวงพ่อถึงส่งเสริมให้ไปเรียนนะนี่คำว่าพวกเราเนี่ยพวกที่อยู่บ้านเนี่ยจะสงสัยหลวงพ่อเทศเนี่ยพระในวัดหลวงพ่อมานั่งฟังนะเป็นตัวแทนถ้าให้หลวงพ่อเทศให้กล้องฟังนะเทศไม่ออกอ่ะเราไม่เคยเทศให้มนุษย์ฟังนะเทศก็เทศต้องมีคนฟังพระหลวงพ่อเนี่ยต้องเรียนนะเรียนนักธรรมถึงเข้าพรรษาทีก็ไปเรียนนะได้นักธรรมเอกมาเป็น10 กว่าองค์แล้วนะได้เรียนกันจนถึงนักธรรมเอกกันทั้งนั้นที่ความรู้ต่ำต้อยด้อยที่สุดในวัดก็คือหลวงพ่อหลวงพ่อสอบแค่นักธรรมตรีลูกศิษย์เก่งกว่าหลวงพ่อทุกองค์เลยอย่างต่ำสุดก็นักธรรมตรีตัวเอกอะไรนี่ได้กันให้เรียนเพื่อจะรู้ว่าการปฏิบัติจริงๆมันเป็นยังไงเรื่องของการปฏิบัติจริงๆอยู่ในนักธรรมเอกนะเรื่องของสมถะวิปัสสนาแต่ปีนี้โรคระบาดมันยังมีนะพรรษานี้หลวงพ่อว่าจะไม่ส่งพระไปสอบเดี๋ยวติดโรคกลับมาพ่อแม่ให้มาว่าลูกเขาติดโรคเราดูแลไม่ดีนะงั้นเวลาภาวนานะดูจากของจริงพอดูของจริงแล้วกลับไปอ่านอย่างอ่านปฏิจจสมุปบาทของท่านพุทธทาสนะท่านเขียนถูกนะท่านเขียนถูกแต่ตอนนั้นเราไม่รู้วิธีปฏิบัติวิธีที่จะปฏิบัติให้ได้จิตที่เป็นคนดูมาแล้วก็ดูรูปธรรมดูนามธรรมมันทำงานนะเราก็จะวางรูปธรรมวางนามธรรมไปสุดท้ายก็จะวางให้ตัวจิตที่เป็นคนดูได้ในเส้นทางที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนหลวงพ่อมาเอามาถ่ายทอดให้พวกเรางั้นหลวงพ่อจะได้ไม่เป็นหนี้ครูบาอาจารย์หลวงพ่อได้ส่งทอดแสงสว่างนี้ออกไปให้พวกเราละส่วนพวกเราจะภาวนาได้มากแค่ไหนก็อยู่ที่ตัวพวกเราเองธรรมะยังไม่เคยหายไปนะทั้งฝ่ายปริยัติทั้งฝ่ายปฏิบัติธรรมะยังอยู่มันอยู่ที่ว่าเราจริงจังเข้มแข็งเพียงพอที่จะเข้าถึงปฏิบัติให้เข้าถึงของจริงนี้หรือเปล่านะวันนี้สมควรแก่เวลานะเท่านี้นะพวกโยมพวก
ที่อยู่บ้านรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะจะได้มีโอกาสมาฟังธรรมกับหลวงพ่อตัวเป็นๆนะ